มาแล้วครับสกิลที่เขาอวยกันนักกันหนาไหนดูซิมันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียวโอ้โอ้สวัสดีครับผมสตาร์ SC for Light วันนี้เราอยู่กับเรนเจอร์นะครับซึ่งวันนี้นะโฟกัสแอโรไซด์ได้อัปเดตแล้วครับผมลดฟิกแคสเพิ่มดาเมจแล้วก็ลด ACD ลงนะฮะแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะก่อนอื่นเลยสกิลนี้ทำงานยังไงนะฮะสกิลนี้นะครับมันเป็นสกิลระยะไกลนะซึ่งมันมีความกว้างเนี่ยประมาณ3ช่องนะฮะสังเกตนะถ้าเป้าหมายของเราเนี่ยมันยิงไปแล้วนะครับอยู่ในระยะ3ช่องขนาดกับตัวเรานะมันจะโดนนะครับผมแต่ว่าตัวของระยะเนี่ยมันแปลกๆนิดนึงนะระยะของสกิลเนี่ยมันจะต้องออกห่างเรานิดนึงนะครับก็คือยิงใต้เท้าตัวเองไม่ได้แล้วก็เวลาเราเลือกเป้าหมายเนี่ยเราต้องเลือกตัวที่ไกลที่สุดนะครับไม่งั้นตัวใกล้ๆเนี่ยจะไม่โดนนะส่วนดาเมจนั้นก็แรงนะครับผมแรงหลักแสนขึ้นไปง่ายๆนะเพราะว่าตัวของสกิลเนี่ยมันเป็นคริติคอลได้ด้วยนะครับตัวคิเลตเนี่ยมันขอไม่เยอะเลยนะขอแค่ประมาณ 70%ก็จะยิงติดคีตลอดเวลาแล้วด้วยนะหมายความว่านอกจากยิงไกล ATK ไซส์เผ่าต่างๆนะฮะสกิลนี้เนี่ยยังแรงขึ้นจากตัวคีดาเมจด้วยนะซึ่งสกิลนี้นะครับข้อดีก็คือตัวของมันเนี่ยเป็นสกิลหมู่นะฮะในสภาพที่เรายิงแบบเร็วๆได้นะทำให้เราสามารถเดินผ่าน Instant Dungeon เนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่จำเป็นต้องลากมอนเยอะนะเพราะว่าสกิลของเราเนี่ยคูลดาวน์น้อยอยู่แล้วเราก็สามารถสแปมได้เลยนะแต่ถ้ามาเป็นหมู่สกิลนี้นะครับมันก็ยังเป็นหมู่อยู่ดีนะเราก็สามารถยิงทิ้งได้เลยเหมือนกันนะฮะส่วนไอเทมนะครับแนะนำว่าทำ ACD ประมาณ 70% นะซึ่งไอเทมเนี่ยสตาร์ทคอมโบที่ดีนะครับก็จะเป็นพวกของ New Wave Twin Cannon แล้วก็การ์ด Isaac Wigner นะฮะซึ่งจะเป็นส่วนที่สตาร์ทคอมโบของตัว ACD ได้เยอะเลยนะแล้วก็ชิ้นถัดมานะครับที่สำคัญเลยก็คือตัวของเสื้อ Illusion Armor นะฮะ Type A นั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับตัวของเสื้อนี้ก็สามารถคู่กับมัฟ B ได้นะแต่ว่ามัฟ B เนี่ยมันจะเบานะครับผมก็เลยใส่เป็น Temporal AG นั่นเองนะครับซึ่งจะเอา ACD 14% จากการออฟนะฮะแล้วก็ Critical Damage ทุก2ตีบวกนั่นเองนะฮะโอเคไอเทม ACD ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าตัวของ ACD เนี่ยมันทำไม่ถึงก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแต่ประเด็นคือต้องไลท์หลอดก่อนนะเพราะว่าตัวของไลท์หลอดเนี่ยสำคัญมากกับการสแปมสกิลแบบนี้นะฮะซึ่งการไลท์หลอดของเลเจอร์นั้นก็ค่อนข้างง่ายมากนะตัวของผมเนี่ยในคลิปนี้นะครับผมใช้ตัวของ Almighty ก็จริงแต่ถ้าหากไม่ใช้นะครับก็สามารถทำไลท์หลอดได้ไม่ยากนะฮะแต่อาจจะต้องกดยาบัฟเต็มตลอดเวลานะเพราะว่าเรนเจอร์นั้นมีสกิลเยอะแยะมากมายนะครับที่จะเพิ่มสแตทให้กับเราซึ่งก็มีตัวของ Ally นะครับเพิ่มเด็ก10ตัวของ Improve Concentration นะฮะเพิ่มเด็กแล้วก็เอจินะฮะ Falcon Eye นะฮะซึ่งจะเพิ่มตัว All Stat นะครับแล้วก็ Tap Reserve เพิ่ม In 10นะโอเคเพราะฉะนั้นตัวของผมนะครับสามารถที่จะไลท์หลอดโดยการกดเพียงแค่ตัวยาบัฟ Almighty นะก็ไลท์หลอดแล้วแต่ตัวของ AB เนี่ยไม่จำเป็นต้องกดนะครับแต่ถ้าใครไม่มี Almighty Set หรือก็คือตัวของ Shadow Almighty เนี่ยก็หมายความว่าสามารถกด AB ก็ไลท์หลอดแล้วถูกไหมเลนเจอร์นั้นทำง่ายมากนะฮะไลท์หลอดเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนสกิลนี้มีฟิกแคสด้วยนะครับอีก 0.5 นะซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ได้ใส่ตัวของ X เท้า EXO หรือใส่เท้าเทมเด็กนะครับเราสามารถใส่คอร์สตัวของส่วนตานะครับที่เป็น Enchant Sniper นั่นเองนะฮะซึ่งส่วนวิดเดิลเนี่ยทำให้เราลดฟิกแคสไทม์ไป 0.5 วินาทีสำหรับโฟกัสนะฮะก็พอดีเลยไลท์หลอดพอดีเลยนะฮะอันนี้แต่ใครที่ใช้เท้า EXO ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ตัวนี้นะครับแล้วก็ใครที่ใส่เทมลักนะฮะก็แนะนำให้เอาฟิกแคส 0.5 จากตัวนี้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวของมันเนี่ยก็ทำให้เราสามารถที่จะยิงคิดที่เข้าดาเมจได้เยอะขึ้นนะครับจากเท้าเทมลักนั่นเองนะฮะซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนก็จะทำไรท์หลอดแล้วก็ ACD ลดลงได้แล้วใช่ไหมทุกคนได้เวลาใส่ของที่สนุกที่สุดแล้วครับของทำดาเมจนั่นเองเราใส่ของยิงไกลนะครับตีไซส์ตีเผาตีธาตุนั่นเองนะฮะ ATK เยอะๆนะครับแล้วก็ไปใส่ตัวคิแดมเพิ่มด้วยนะครับซึ่งของเรนเจอร์นั้นบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่แล้วก็ใส่ยิงไกลน้อยหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าตัวของเรนเจอร์เนี่ยมันมีสกิลที่ชื่อว่า No Limit You กดปุ๊บนะครับ EA ล้นปั๊บเลยนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไปใส่อย่างอื่นอาจจะดีกว่านะดาเมจของผมที่ทำได้นะตอนนี้นะครับก็จะประมาณ2 ล้าน 3นะครับตีเป็น DPS กลมๆก็ราวๆ10 กว่าล้านนะซึ่งสกิลนี้ผมชอบมากกว่า Arrow Style ไหมก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างนะครับเพราะว่าสกิลของมันเนี่ยเป็นสกิลที่ใช้แล้วเนี่ยค่อนข้างจะสะใจนะเสียงสกิลมันเพราะนะ
แล้วดาเมจมันก็ค่อนข้างจะจัดนะครับจัดคล้ายๆ Aerostorm เลยแล้ว Aerostorm เนี่ยมันก็มีคูลดาวน์เนาะแต่ว่าถึงแม้จะไม่เยอะแล้วในสมัยนี้นะครับแต่ตัวของโฟกัสมันก็ยังติดครีนั่นเองทำให้ตัวโฟกัสเนี่ยมันเล่นง่ายนะฮะสามารถที่จะใช้ไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็น AG up ไม่ว่าจะบอสเป็นเดี่ยวหรือเป็นหมู่นะฮะก็ถือว่าโอเคนะฮะส่วนของระยะนั้นผมแอบติดใจนิดนึงนะคือผมมีความรู้สึกว่าตัวโฟกัสเอโรสไตล์เนี่ยมันน่าจะมีระยะที่โฟไปข้างหลังเยอะกว่านี้นะเพราะว่าจากที่ทดสอบที่ผมทดสอบให้ดูเนี่ยในเซิร์ฟเราเนี่ยมันต้องคลิกเป้าหมายไกลๆนะคลิกใกล้ๆเนี่ยตัวไกลๆไม่โดนนะซึ่งผมว่ามันแปลกนิดนึงนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องรอดูว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะมาถึงตรงนี้ก็ถามว่าเหมาะสมไหมกับตัวอัปเดตนี้ของ Ranger นะครับก็เหมาะแล้วนะเพราะว่าโรของ Ranger แต่เดิมเนี่ยก็เป็นโรที่ทำดาเมจสูงมากๆอยู่แล้วนะการอัปเดตนี้เข้ามาเนี่ยทำให้ Ranger สามารถทำดาเมจสูงเป็นโลดาเมจดิลเลอร์ที่ดีนั่นเองนะฮะซึ่งประโยชน์สูงสุดของเจ้าโฟกัสเอโรสไตล์นะครับก็คือตัวของมันเนี่ยติดคริได้นะมันก็จะได้ประโยชน์จากการที่มันเนี่ยนะสามารถยิงตัวมอนเอจิอัพได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ตัวของดาเมจเนี่ยถูกเอาคริติคอลดาเมจมาคิดด้วยนะเสียนิดนึงอาจจะเป็นที่ตัวของสกิลเนี่ยมันใกล้ไปสักนิดนึงซึ่งผิดวิสัยกับตัวสกิลต่างๆของเรนเจอร์นะครับปกติเรนเจอร์เนี่ยสกิลมันจะสุดจอใช่ไหมอันนี้อาจจะใกล้เข้ามาสักหน่อยนึงนะฮะ11ช่องนะครับแต่โดยรวมแล้วถ้าหากว่าต้องการอาชีพอะไรบางอย่างที่มีดาเมจมหาศาลไม่ว่าจะเป็นดาเมจช่วงโนลิมิตหรือไม่โนลิมิตนะครับผมอันนี้ค่อนข้างจะดีเลยโดยรวมแล้วอย่างที่บอกนะครับถ้าใครอยากเล่นนะโฟกัสที่ไร้หลอดก่อนนะครับจากนั้นทำ ACD นะครับที่เหลือก็เป็นคีย์เรทให้ถึง70แล้วก็ดาเมจล้วนๆได้เลยฮะไม่ว่าจะเป็น ATK ตัวคูณไซส์ขนาดเผานะครับหรือว่าเป็นตัวของตัว Critical Damage ก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะอันนี้ก็นับว่าเป็นสกิลที่มีดาเมจมหาศาลเพราะตัวคูณหลากหลายนั่นเองนะฮะ โอเคนี่คือไอเทมที่ผมใช้นะฮะก็คือตัวของรองเท้า EXO ถ้าใครไม่มีนะครับแนะนำให้ใช้เทมลักนะครับดาเมจจะเยอะมากเลยแต่ว่าฟิกแคส 0.5 อาจจะต้องไปใส่ตัวคอสตูมส่วนตานะเพื่อลดฟิกแคส 0.5 เองนะฮะส่วนตัวของหมวกนะครับเป็นหมวกแลบนั่นเองเพื่อเอาอะคิวนะครับอะคิวเนี่ยจะให้คีย์แดมมหาศาลเลยพอกับคีย์เลทนิดหน่อยนะฮะติดมาตามเลเวลที่อัพเลยนะฮะเสื้อนะครับผมเป็นตัวของเสื้อกอบอลดีเลย์นั่นเองลดดีเลย์15%ธนูนะครับผมใช้เป็นตัวของพาเทนรอยัลโบซึ่งตัวนี้เนี่ยลดดีเลย์ด้วยนะฮะแล้วก็เพิ่มดาเมจตัวของโฟกัสแอโรสไตล์มาเทมเอจีนะครับตัวคูณที่คริติคอลแล้วก็ลดดีเลย์ให้14%นะสำหรับผมนะครับผมใช้มาทาดอเพราะอันนี้มีนะครับส่วนการ์ดเนี่ยมันติดมานะผมไม่ได้เอาออกนะครับผมก็เลยใช้แบบนี้เลยนะตัวของคอสตูมนะครับดีที่สุดก็น่าจะเป็นตัวของ GX นะฮะ GX 2 นั่นเองลดดีเลย์แล้วก็เพิ่มคีย์แดมนะฮะแต่ว่าผมไม่มีผมก็เลยใช้เป็นของรูนไนท์นั่นเองนะฮะซึ่งลดดีเลย์ 5% นะครับผมโอเคตัว Shadow ผมใช้ Almighty นะฮะใครไม่มีก็สามารถหา Shadow ที่บวกเด็กสูงๆได้นะครับหรือว่าเป็นตัวของ Penetrate ส่วนมือก็ได้นะครับผมโอเคแต่ Penetrate ของผมไปอยู่ที่ส่วนเจาะทองนะฮะใครที่ใช้ Penetrate ทั่วไปเนี่ยสีขาวเนี่ยสามารถใช้รีโหลดตอนนี้ก็ได้นะฮะสกิลนะครับผมสำคัญเลยคือ Own Eye เอาเด็ก10นะฮะImprove 10นะครับเพื่อเพิ่มเด็กเข้ามาอีกทำให้ได้หลอดง่ายขึ้นนะครับFalcon 10นะฮะ All Stat 5แล้วก็เพิ่มค่าคิเลตแล้วก็ ATK นะฮะซึ่งมีผลมากนะครับ Make sure ว่าเราปั๊มมันตลอดเวลานะ
แล้วก็ตัวของคลาส3ก็สำคัญแค่แท็บรีเสิร์ชนะฮะเพิ่มค่าอินขึ้นมา10แต้มนะครับผมที่เหลือคืออะไรก็ได้นะครับผมเอามาลงที่วักไว้รวมถึงวักทีฟเพื่อกัดให้บอสยืนนิ่งๆนะครับนานๆเราจะได้มีเวลาซอยนานๆนะฮะโอเคที่เหลือคือแต้มเหลือครับใครจะทำอะไรก็ได้นะบางคนผสมไอโรสตอร์มนะครับผมก็สามารถทำได้เหมือนกันนะในบิลนี้นะครับโอเคนะครับนั่นก็คือตัว Ranger Focus Aero Style ของผมนะครับหลังจากรีบาลานซ์สกิลแล้วนะแล้วต่อจากนี้นะครับใครก็ตามที่ไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมแล้วก็สนิทปิ่นแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปมากันใครนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ